หิวเว้ยกินไรดีวะโมโหหิวชิบหายเลยเฮ้ยมีมาม่านี่ว่านี่ไงพี่แบ๊กบอกว่ามาม่าเนี้ยอร่อยผมก็เลยถามว่าเผ็ดไหมพี่เขาบอกว่าไม่เผ็ดเลยหวานอร่อยผมก็เลยแบบไปซื้อมาแล้วก็มาลองกินเนี่ยหิวอ่ะกินเลยดีกว่ามาหน้าตาแดงๆนะแต่น่าจะหวานนะลองกินเลยโอ้สุดยอดสุดยอดหิวเว้ยได้กินแล้วของอร่อยหวานพองเปิดยากเลยเกินเผ็ดชิบหายไม่เผ็ดเลยหวานอร่อยแต่กูหิวอะกูต้องกินกินไม่หมดจะโดนหยามว่าเป็นหมาจะซื้อหาพ่อกูนึกว่าหนังเอวีโอ้ยใช่เดือดโอ้เผ็ดเผ็ดโอ้ยเผ็ดน้ำตาโอ้ยไอ้ยี่ไอ้ยี่เกินไปโอ้ยโอ้เผ็ดโอ้ยไม่เผ็ดเลยหวานหวานน้ำไงสีแดงน่าจะหวานนะหวานน้ำไงรู้ป่ะกูอิ่มแน่อิ่มน้ำเนี่ยแหละผมมีความเชื่อหนึ่งที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเราบอกว่าสิ่งนี้เผ็ดมันก็จะเผ็ดตามนั้นแต่ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่เผ็ดมันก็จะไม่เผ็ดเว้ยไม่เผ็ดไม่เผ็ดหวาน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 พองโอ้กูจะตายไหมกูจะตายไหมเนี่ยหวานเป็นลมขมเป็นยาเผ็ดคือเหี้ยอะไรเผ็ดคือตายกูจะหมดไหมนี่แม่งก็ไม่ได้เยอะโอ้ยแต่กูกินนานมากเลยกูมีความเชื่อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเผ็ดแล้วกินน้ำเนี่ยเราจะเผ็ดมากขึ้นอีกนั้นไม่กินกินย้ำๆแม่งไปแม่งจะได้เปลี่ยนจากเผ็ดกลายเป็นหวานหวานจังอร่อยจุงไม่เผ็ดเลยหวานนะสวีทมากเลยสวีท very sweet delicious sweet delicious sweetคิ้วมุกไหลใครเลยใครเลยใครเลยจะให้กูรู้นะกูไปแล้วสัตว์กูมีความเชื่อเนี่ยก็คือเราต้องนั่งบำเพ็ญเพียรหน้ามาม่าแล้วเราจะหายเผ็ดใครตอดว่าเหม็นชิบหายเลยในที่สุดก็หมดแล้วโอ้ยหมดน้ำไปครึ่งขวดคืนนี้กูไม่ต้องนอนละตื่นมาเยี่ยวตื่นมาเยี่ยวเลยใครเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้แต่กูเผ็ดกูรู้ว่ากูเผ็ดก็ไปลองดูกันได้นะครับใครเห็นกูทรมานแล้วชอบกดแชร์ด้วยและอย่าลืมสำเนากูด้วย ตอนแรกกะแกล้งเผ็ดไปไปมาแม่งเผ็ดจริงโอ้ย